สวัสดีค่ะกลับมาอีกแล้วกับช่องโปโกคราฟนะคะ วันนี้โปโกจะมาชวนทำตุ๊กตามอนสเตอร์สีชมพูสุดคิ้วตัวนี้นะคะ เรามาดูอุปกรณ์กันเลยค่ะ วิธีทำเริ่มจากงอกระดาษแข็งนิดนึงเพื่อให้เวลาเราเอาไหมพรมมาพันเราจะได้เอาแกนกระดาษแข็งออกได้ง่าย จากนั้นเราก็เริ่มเอาไหมพรมสีชมพูมาพันรอบๆแกนกระดาษแข็งสำหรับโปโกใช้ไหมพรมเส้นเล็กเลยพันไป250รอบค่ะหน้าตาหลังจากพันไหมพรมเสร็จแล้วก็จะออกมาเป็นแบบนี้เสร็จแล้วเราก็ดันเอากระดาษแข็งออกและใช้ไหมพรมสีเดียวกันมามัดวนตรงกลางให้แน่นประมาณ 2-3 รอบแล้วทำการตัดไหมพรมให้เป็นก้อนกลมๆตัดไปเรื่อยๆจนเราพอใจระหว่างที่เราตัดเราก็จะใช้หวีช่วยเพื่อทำให้ขนของตุ๊กตาของเราเป็นรูปทรงมากขึ้นโปโกตกแต่งตุ๊กตามอนสเตอร์ตัวนี้ด้วยการทำเขา2 อันจากผ้าสักหลาดสีชมพูแล้วก็นำตาตุ๊กตามาติดทุกอย่างด้วยกาวร้อนแล้วนี่ก็คือน้องตุ๊กตามอนสเตอร์สีชมพูสุดคิ้วของโปโกค่ะ ถ้าใครสนใจตุ๊กตา2 ตัวที่อยู่ข้างๆมอนสเตอร์สีชมพูอย่าลืมกดไลค์และกดติดตามช่องโปโกคราฟไว้นะคะ เราจะมาสอนทำในคลิปต่อๆไปค่ะ สวัสดีค่ะ